Runner BB ผมก็จะมาสอนทำ Intro YouTube 2 แอปหลักๆที่เราต้องมีคือนี่แอปตัว P ซึ่งหาโหลดได้จาก Play Store และแอปตัว K เนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ขั้นแรกเลยให้เราเข้าไปที่แอปตัว P มีโฆษณาเนี่ยครับพอเข้ามาตอนแรกมันจะอยู่แบบนี้ครับเข้าไปที่ตัว A ลบให้หมดเลยแล้วก็พิมพ์ชื่อ YouTube ลงไปเสร็จแล้วเราก็มาเลือกขนาดจะเอาขนาดไหนก็ได้แล้วก็เลือกสีเอาสีแล้วก็ได้และนี่ครับเลือกรูปแบบตัวอักษรเอาอันไหนก็ได้ตามใจคุณพอเสร็จแล้วเรามานี่กดให้มันเป็นตารางนี้ครับแล้วก็เซฟครับแล้วกดออกได้เลยแล้วก็มาเข้าที่แอปตัว K ตั้งเลยครับพอดีผมทำอินโทรเมื่อกี้นะครับพอเข้ามาจะเป็นนี้เราต้องไปหาโหลดอินโทรที่มันมีชื่อมาก่อนเสร็จแล้วเข้าอันนี้กดเข้าอันล่างเสร็จแล้วก็เลือกอินโทรเราสมมุติผมจะเอานี้คุณจะเอาให้มันยาวประมาณ7 วิ 8 วิอะไรก็ตามใจคุณก็เลือกใส่ชื่อตอนที่มันกำลังจะระเบิดนี่ครับประมาณนี้แล้วเราก็ไปเอาชื่อ YouTube เราเมื่อกี้มาเราจะให้มันเข้ามาแบบนี่กระพริบงี้ก็ได้นี่ครับก็จะมาแบบนี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่แล้วถ้าเกิดบางคนอยากให้ยาวเท่ากันก็เลื่อนเรื่อยๆครับนี่ครับพอเสร็จแล้วเราก็เข้านี้กดเซฟวิดีโอเสร็จแล้วก็เลือกอันไหนก็ได้สักอันกดปั๊บแล้วก็บันทึกให้เรารอสักครู่ครับให้มันบันทึกให้เสร็จแล้วเราก็กดโอเคแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับเราก็จะได้อินโทรของทำคลิป YouTube เนี่ยประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้